เชฟครับเชฟ2 คนพี่น้องไก่อบฟางครับไก่อบฟางอยู่ให้อยู่หน้าคือเก่าพี่น้องอันนี้เชฟพวกนี้จุดไฟคือจิบ่ได้กินดอกมันไก่อบเฟียงครับวันนี้ครับนี่พวกนี้จูไฟมื้อวานนี้มันใหม่ไหมครับมื้อนี้แก่โตใหม่นี่ดิป๊อปนี่หล่อถ้าลุ้นกันได้พี่น้องสิใหม่คือสิแซ่บกว่านะกล่องคือของงามเลยวะชัดแห่งเลยเพื่อนอยากจูดไฟนี่อ้อมรุ่นกันครับรุ่นกันสิไม่เฮ้ยสิแสบมันใหม่พร้อมกันเลยเริ่มถึงสูตรแล้วพ่ออยู่พ่อเพื่อไก่สิบนโลกแล้วครับตัวนี้คือสิแสบอยู่ดอกตั้งไก่สิบนโลกฟรีผมตัวนี้ก่อนอยากเตือนทำไมจะเกินไปเอาแล้วเว้ยเอาแล้วถึงสุดแล้วไม่กดแตกเลยพ่อบอก3 นาทีแล้วถ้าเอาตอนสุกติดเห็นจังไงล่ะกดกลาง